สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ตามมาเที่ยวกับแพรอีกแล้วนะคะเราจะไปล่องเรือเจ้าพระยาครุฑกันค่ะเริ่มต้นเนี่ยเราก็มาที่ River City นะคะและนี่ก็คือหน้าตาของวอยเชอร์ที่แพรซื้อมาจากงานไทยเที่ยวไทย500 บาทค่ะเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องเดินไปที่สำนักงานของเจ้าพระยาครุฑนะคะซึ่งน่าจะอยู่บริเวณที่จอดรถนะคะชั้น1เดินเล่นก่อนนะคะเรียนสะพานหินพุ่งประตูที่ 1เข้าไปข้างในแล้วก็เลี้ยวขวาประตูไปเคนยอนนะมา1 ทุ่มค่ะเดินอะไรแล้วขอบคุณค่ะและนี่ก็คือหน้าตาของตั๋วที่ได้รับหลังจากที่แลกมานะคะค่ะแล้วเนื่องจากว่าเรากลัวตกเรือมากๆเลยนะคะจนเราเนี่ยรีบมามากแล้วเราไม่รู้ว่ามันใกล้มากจากบ้านนั่งแท็กซี่ขึ้นทางด่วนมาครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วทำให้เราเนี่ยต้องมานั่งรอเรืออยู่ที่ประมาณ50 นาทีนะคะแล้วพอเราเดินเข้ามาที่ River City เราก็ได้มาเห็นเป็นอาร์ตแกลเลอรี่นะคะฝั่งนู้นสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะเดินดูกันเพื่อเป็นการฆ่าเวลานะคะเดี๋ยวเราจะเก็บผลงานชิ้นเจ๋งๆไปฝากกันค่ะไปดูกันเลยค่ะล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันแล้วนะคะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะเราจะได้เห็นบรรยากาศภายในเรือแล้วค่ะยังไงก็ตามแพรมาดูกันนะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้เรือที่เราจะนั่งเนี่ยอยู่ด้านหลังแล้วนะคะแบบตื่นเต้นอะเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปข้างบนกันแล้วค่ะขึ้นมาถึงก็เจอโต๊ะเลยค่ะอยู่ใกล้เวทีมากๆเลยนะคะสวยมากเลยขึ้นจากบันไดนี้มาปุ๊บเจอโต๊ะเลยหมายเลข12ค่ะแพลเคยมีความฝันอยากล่องเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยากับแฟนค่ะและแล้ววันนี้ก็เป็นความจริงแล้วแต่ความจริงมันเจ๋งซะยิ่งกว่าความฝันอีกค่ะเพื่อนๆต้องมาสัมผัสอาหารอร่อยๆแล้วก็วิวดีๆที่นี่ให้ได้นะคะล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันแล้วนะคะอีกอึดใจเดียวเท่านั้นค่ะเราจะได้เห็นบรรยากาศภายในเรือแล้วค่ะยังไงก็ตามแพรมาดูกันนะคะตื่นเต้นมากเลยค่ะตอนนี้เรือที่เราจะนั่งเนี่ยอยู่ด้านหลังแล้วนะคะแบบตื่นเต้นอะเดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปข้างบนกันแล้วค่ะขึ้นมาถึงก็เจอโต๊ะเลยค่ะอยู่ใกล้เวทีมากๆเลยนะคะสวยมากเลยขึ้นจากบันไดนี้มาปุ๊บเจอโต๊ะเลยหมายเลข12ค่ะแพลเคยมีความฝันอยากล่องเรือบนแม่น้ำเจ้าพระยากับแฟนค่ะและแล้ววันนี้ก็เป็นความจริงแล้วแต่ความจริงมันเจ๋งซะยิ่งกว่าความฝันอีกค่ะเพื่อนๆต้องมาสัมผัสอาหารอร่อยๆแล้วก็วิวดีๆที่นี่ให้ได้นะคะเรียนสะพานหินพุ่งประตูที่ 1เข้าไปข้างในแล้วก็เลี้ยวขวาประตูไปเคนยอนนะมา1 ทุ่มค่ะเดินอะไรแล้วขอบคุณค่ะและนี่ก็คือหน้าตาของตั๋วที่ได้รับหลังจากที่แลกมานะคะค่ะแล้วเนื่องจากว่าเรากลัวตกเรือมากๆเลยนะคะจนเราเนี่ยรีบมามากแล้วเราไม่รู้ว่ามันใกล้มากจากบ้านนั่งแท็กซี่ขึ้นทางด่วนมาครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วทำให้เราเนี่ยต้องมานั่งรอเรืออยู่ที่ประมาณ50 นาทีนะคะแล้วพอเราเดินเข้ามาที่ River City เราก็ได้มาเห็นเป็นอาร์ตแกลเลอรี่นะคะฝั่งนู้นสวยมากเลยเดี๋ยวเราจะเดินดูกันเพื่อเป็นการฆ่าเวลานะคะเดี๋ยวเราจะเก็บผลงานชิ้นเจ๋งๆไปฝากกันค่ะไปดูกันเลยค่ะ เ
วัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ตามมาเที่ยวกับแพรอีกแล้วนะคะ เราจะไปล่องเรือเจ้าพระยาครุฑกันค่ะ เริ่มต้นเนี่ยเราก็มาที่ River City นะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของ voucher ที่แพรซื้อมาจากงานไทยเที่ยวไทย500 บาทค่ะ เริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องเดินไปที่สำนักงานของเจ้าพระยาครุฑนะคะ ซึ่งน่าจะอยู่บริเวณที่จอดรถนะคะชั้น1เดินเล่นก่อน